บนโซเชียลแชร์เตือนคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ว่าเวลากินหมูกระทะปิ้งย่างหรืออะไรก็ตามที่มีโอกาสสัมผัสกับไฟขอให้ถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนเพราะความร้อนอาจทำให้คอนแทคเลนส์ที่ทำจากพลาสติกละลายคาตามีคนปิ้งบาร์บีคิวจนตาบอดมาแล้วชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปตรวจสอบกับนักวิจัยอาวุโสศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ MTech รวมถึงจักษุแพทย์ใส่คอนแทคเลนส์กินหมูกระทะหรือปิ้งย่างอาจทำให้คอนแทคเลนส์ละลายได้จริงไหมครับไม่จริงค่ะเพราะว่าตัวพลาสติกที่ใช้ทำคอนแทคเลนส์เนี่ยมีความคงทนอยู่แล้วนะคะต่อความร้อนไม่จริงครับวัสดุที่นำมาใช้ทำคอนแทคเลนส์เนี่ยเป็นวัสดุที่มีความทนต่อความร้อนในระดับหนึ่งพลาสติกที่นำมาผลิตคอนแทคเลนส์นี่เป็นชนิดไหนครับพลาสติกที่ใช้ทำคอนแทคเลนส์ถ้าเป็นยุคก่อนจะเป็นพลาสติกเดียวกับพลาสติกที่ทำกระจกเทียมเป็นพลาสติกพวกอะคริลิก PMMA เนี่ยจะเป็นคอนแทคเลนส์ยุคแรกมีความแข็งและใสต่อมามันแข็งและใสมันทำให้ใส่แล้วลำบากเขาก็พัฒนาเป็นพวกไฮโดรเจลซึ่งพวกไฮโดรเจลก็ถือว่าเป็นโพลิเมอร์แต่มีคุณสมบัติที่อุ้มน้ำได้เยอะดูดน้ำได้เยอะมันก็จะใส่แล้วนิ่มขึ้นนั้นคนใส่ก็จะใส่สบายขึ้นพลาสติกพวกนี้จะไม่เป็นพลาสติกทั่วไปไม่ใช่พวกถุงพลาสติกไม่ใช่อะไรพวกนี้คอนแทคเลนส์สามารถติดไฟหรือหลอมละลายได้ไหมครับโดยทั่วไปนะคะพลาสติกต้องอยู่ในกองไฟอะค่ะไฟในอุณหภูมิสูงในบริเวณที่มีออกซิเจนไหลผ่านได้ดีอุณหภูมิตอนนั้นน่าจะอยู่ในช่วงอุณหภูมิประมาณ300ถ้าต่ำกว่านั้นก็จะเรียกว่าพลาสติกหลอมเหลวก็จะไปดูที่จุดหลอมเหลวของพลาสติกนั้นๆตัวอย่างเอาพลาสติกที่ทำเลนส์นะคะถ้าเป็นเลนส์แข็งจะทำจากโพลีเมทิลเมทาคิเลตหรือ PMMA ตัวนี้มีจุดหลอมเหลวอยู่ประมาณ180ซึ่งถ้าที่180เนี่ยเราคงนั่งอยู่ตรงหน้ากระทะหน้าเตาไม่ได้นอกจากนี้ร่างกายยังมีกลไกในการป้องกันดวงตาอยู่แล้วมนุษย์เนี่ยมีกลไกในการป้องกันดวงตาอย่างดี ตั้งแต่เรื่องของเปลือกตาขนตาหรือการกระพริบตาอย่างรวดเร็วเมื่อมีอันตรายอะไรเข้าใกล้ดวงตาเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนที่เกิดจากการปิ้งเฉยๆเนี่ยไม่ได้สามารถจะทำให้วัสดุที่นำมาทำคอนแทคเลนส์เนี่ยเกิดการหลอมละลายได้ในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยทุกคนจะมีปัญหาหนึ่งซึ่งมากกว่าคนธรรมดาก็คือปัญหาตาแห้งเนื่องจากว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยจะไปทำให้น้ำหล่อเลี้ยงลูกตาลดลงเนี่ยเราจะเห็นว่าคนใช้คอนแทคเลนส์ส่วนใหญ่จะต้องมีน้ำตาเทียมเพื่อหยอดให้สบายตามากขึ้นการอยู่บริเวณหน้าเตามากๆหรืออยู่ในที่อากาศแห้งหรือการแจ้งที่อากาศร้อนจะทำให้น้ำหล่อเลี้ยงลูกตายิ่งระเหยมากขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบตาได้แต่ไม่ได้เกิดจากตัวคอนแทคเลนส์หลอมละลายเข้าไปติดกับกระจกตาดำสรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์กินหมูกระทะหรือปิ้งย่างเพราะความร้อนจากไฟอาจทำให้คอนแทคเลนส์ละลายได้นี่เป็นยังไงครับไม่จริงค่ะไม่ควรแชร์ต่อครับไม่จริงครับไม่ควรแชร์ต่อครับคำแนะนำที่ดีควรต้องมีการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ชัวร์ก่อนแชร์แชร์ช้าๆดีกว่าแชร์เรื่องไม่จริงนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์